ตั้งแต่เช้าเลยนะคะเมื่อเช้านี้ท้องฟ้าสดใสมากไม่มีวี่แววว่าฝนจะตกเลยนะคะจากพยากรณ์อากาศนะคะเขาบอกว่าจะมีฝนตก40%ของพื้นที่เราก็คิดว่าอุ๊ยวันนี้ฝนไม่ตกแน่ๆเลยปรากฏว่าช่วงบ่ายค่ะประมาณสักบ่ายโมงเศษๆนะคะฝนตกอย่างแรงเลยนะคะนานประมาณสัก25นาทีค่ะแต่ก็ช่วยให้อากาศเย็นขึ้นเยอะเลยนะคะ ตอนเย็นอากาศเย็นสบายแล้วก็ท้องฟ้าก็สวยด้วยนะคะ